ฤดูร้อนในประเทศไทยมันร้อนมากเลยนะ ผมต้องเอาเสื่อเนี่ยมาปิดบังล้อรถนะครับ ปกติแดดมันไม่แยงแบบต่ำถึงขนาดนี้นะ ขนาดมีหลังคาโรงรถนะแต่มันแรงมากไม่งั้นยางพังแน่นอนครับบนถนนตอนนี้มีแต่ล้อรถ10ล้อระเบิดนะครับสวัสดีครับวันนี้จะมาเปลี่ยนกล่องสมองกลนะครับของรถจิ๊ป Cherokee XJ ปี 1996 นะครับกล่อง ECU นะครับสาเหตุนะครับที่จะเปลี่ยนเพราะว่าอันนี้เป็นกล่องสำรองนะซึ่งมีไว้ติดรถอยู่แล้วเพราะว่าบางครั้งมันก็สตาร์ทติดบางครั้งมันก็สตาร์ทติดยากนะครับจริงๆก็ติดทุกครั้งแต่ว่ามันจะลากยาวนะคือเช็คโค้ดแล้วไม่เจอความผิดพลาดอะไรนะแล้วก็ regulator ก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อ3 ปีที่แล้วนะจำไม่ได้แต่ว่าแรงดันน้ำมันก็ยังดีอยู่ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกล่องนี้แหละกล่องที่อยู่ในนี้อันเก่าจริงๆเปลี่ยนมาแล้วครั้งหนึ่งนะเจ้าของเก่าบางทีนะมันนานมากแล้วน้ำกรดนะครับมันจะไหลขับพาซิสเตอร์ใช่ไหมมันก็เสียไปตามอายุทุกอย่างนะที่เป็นเมนบอร์ดนะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะพออายุของมันถึงรอบนะครับ7 ปีนะมันก็จะเริ่มเสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะมาทำยังไงตัวกล่องนะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะมีพลาสติกหุ้มอยู่เดี๋ยวค่อยเอาออกเดี๋ยวกล่องสำรองเนี่ยเปลี่ยนใส่เข้าไปแทนแต่ว่าจะถอดขั้วลบแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับเพื่อป้องกันการช็อตนะจริงๆไม่ต้องถอดก็ได้แต่ว่าผมทำป้องกันไว้ก่อนใช้ซ็อกเก็ตเบอร์8แล้วก็ตัวประแจนี้นะประแจเล็กโอเคเริ่มเลยเอาแผ่นพลาสติกที่หุ้มกล่อง ECU ออกก่อนนะครับนี้แล้วก็ถอดจะมีน็อตเบอร์8นะครับมี2ตัวนะ3ตัว1 2 3ใส่แว่นก่อนไม่งั้นมองไม่เห็นติดครับต้องใช้ตัวนี้มันก็ติดอีกเนาะเอาใหม่ด้วยเนี่ยเริ่มขยับแล้วครับได้ไป1 อันแล้วนะห้องเครื่องรถจิ๊ปเนี่ยครับมันจะแคบมากนะมันจะแน่นนะครับเพราะว่ามันเป็นรถขนาดเล็กแล้วทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะอัดกันแบบแน่นสุดๆเลยนี่มันเอาออกยากเพราะว่ามันแน่นมันไม่มีช่องว่างเยอะเดี๋ยวอันนี้ต้องใช้มือวันนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะร้อนมาก
เมื่อเช้าตื่นมานะมีแต่กลิ่นของความเปรี้ยวของอินทรีย์วัตถุนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกไม่ใช่เมื่อวานฝนตกแล้วมันก็ทำให้น้ำที่เกิดจากการเผาไหม้อินทรีย์วัตถุเช่นใบไม้ฟางป่าไม้เนี่ยมันส่งกลิ่นออกมาครับเหม็นทำให้เหม็นจริงๆแล้วภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศนี้นะมันไม่ได้แผ่นดินไหวหรือสึนามิอะไรนะมันคือคนไม่มีคุณภาพเราก็ดึงไอ้ตัวนี้ออกนะครับไอ้ตัวที่ต่อกับคอมพิวเตอร์มันจะมีอยู่3เนี่ยแต่ก่อนมันจะมีเดือยนะครับที่ล็อกไว้นะครับแต่ช่างไทยเขาหักออกเลยเห็นไหมมักง่ายครับเนี่ยจะมีเดือยล็อกอยู่ดึงเดี๋ยวนี้ไม่ต้องล็อกเลยครับมี3อันนะออกแล้วนี่ไงส่วนอันนี้อันที่3เนี่ยจะใส่เข้าไปจะลองดูซิมันจะสตาร์ทติดไหมสตาร์ทติดดีไหมจริงๆมันสตาร์ทติดเหมือนกันนั่นแหละตอนนี้เหงื่อผมมันหยดตลอดเวลานะผมกลัวเหงื่อมันหยดเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยต้องรีบใส่ครับใส่เข้าไปเลยนี่แบบนี้คอมพิวเตอร์มันจะมีสีขาวเนี่ยอยู่ตรงกลางสีเทาอยู่ทางด้านขวาสีดำอยู่ทางด้านซ้ายถ้าเพื่อนๆกลัวมันหลุดนะถ้าของใครมันเดือยนี่มันหักไปแล้วนะให้เอาเคเบิลไทป์ที่เป็นพลาสติกนะครับมารัดนะเดี๋ยวผมจะทำให้มันเสร็จเร็วๆอย่างร้อนเลยวันนี้จริงๆมันร้อนทุกวันเลยนะเนี่ยเพื่อนๆช่องต่างๆในรถจี๊ปมันเล็กอะมันเล็กมากแล้วก็เพื่อนๆเวลาจับหมุนเข้าไปคืนให้ปรับตรงนี้นะครับมาที่ด้านนี้นะมาที่ด้านซ้ายมือของเพื่อนๆนะถ้าหันหน้าออกอย่างนี้นะเนี่ยถ้าอันนี้คือหมุนออกอันนี้คือหมุนเข้าโอเคเก่าก็ออกไปเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถดูนะว่ามันได้ไหมเราเก็บของตัวนี้ก่อนอันนี้ยังไม่ปิดนะอย่าลืมใส่ขั้วแบตครับเดี๋ยวจะสตาร์ทรถไม่ติดโอเคใส่เพื่อกันน้ำนะเวลาน้ำฝนในน้ำอะไรก็ตามครับ
ส่งไปร้านอู่จี๊ปครับที่เขารับซ่อมนะครับรับถอดฝานี้ออกแล้วก็ซ่อมแผงวงจรของคอมพิวเตอร์อันนี้ใหม่อ่ะอาจจะต้องเปลี่ยนคาปาซิเตอร์ที่มันละลายครับ ผมคิดว่านะเพราะว่าผมเช็คทุกอย่างแล้วมันไม่ผิดปกติต้องเป็นจากคอมพิวเตอร์นี่แหละที่มันสั่งการสตาร์ทไม่สมบูรณ์นะครับโอเคจริงๆรถอายุ26 ปีนะเสียงมันได้ขนาดนี้นะผมก็ว่ามันก็นิ่งอยู่นะมันเนียบอยู่นะกำลังคิดว่าจะรีวิวขับไปเชียงใหม่สักรอบไหมแต่ว่าผมคำนวณค่าน้ำมันแล้วมันเป็นหมื่นเลยนะไม่ไหวหรอกเพราะว่าน้ำมันมันตั้งลิตรละ37 บาทหรือว่าจะไปถึงแค่นครสวรรค์ก็พอเนาะไม่ต้องถึงเชียงใหม่เราก็แบบขับไปโชว์แบบเท่ๆก็ได้เนาะนี่กำลังวางแผนนะคอยติดตามนะว่าจะไปได้ไหมถ้างั้นคลิปวันนี้นะเปลี่ยนกล่อง ECU จริงๆแล้วกล่องนี้นะมันไม่ใช่กล่องสำหรับรถปี 1996 Cherokee Jeep นะแต่ว่าเฮ้ยคิดว่าไฟช็อตไม่ช็อตบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงอายุมากขึ้นแล้วครับมองไม่ค่อยเห็นแล้วเมื่อกี้คิดว่าไฟช็อตหรือเปล่านะมันช็อตจริงนะเดี๋ยวลองแตะด้วยปากกาบัดไฟหน่อยดิมันก็ไม่มีกระแสไฟนะมันไม่มีกระแสไฟเลยนะคิดเองหรือเปล่าวะเฮ้ยเมื่อกี้ลืมเลยว่าจะพูดอะไรต่อแล้วพูดเรื่องอันนี้คือกล่อง ECU ของ Jeep ZJ นะครับอันนี้คือ XJ ZJ ก็คือ Grand Cherokee ครับอันนี้ผมก็จะส่งไปซ่อมแล้วก็จะเก็บไอ้ตัวนี้ไว้เป็นตัวสำรองเอาไว้ที่หลังรถนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเพราะว่าจริงๆแล้วจะซื้อใหม่ก็ได้นะแต่ว่ามันจะแพงนะซื้อใหม่ใน eBay นะ 15,000 บาทคิดเป็นเงินไทยแต่ว่ามันจะต้องเสียค่าศุลกากรขาเข้าอันนี้ปัญหาใหญ่เลยเขาอาจจะเรียกเงินคุณเป็นหมื่นเลยก็ได้นะแต่คนที่เล่นจิ๊บเขามีวิธีเอาเข้ามาได้นะไม่ต้องห่วงครับโลกนี้ไม่ได้มีถนนเส้นเดียวไปโรมนะมีหลายทางวันนี้นะครับคลิปการแสดงเปลี่ยนคอมพิวเตอร์นะครับของรถจิ๊บ Cherokee 4.0 ในวันนี้นะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ